ดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แหม่มจะชวนเพื่อนๆทำไก่ทอดกรอบ KFC นะคะอันนี้ไก่ส่วนสะโพก1 กิโลนะคะแล้วก็มาหั่นเลาะข้างๆกระดูกเพื่อที่จะให้ไก่สุกง่ายนะคะ2 ข้างจะได้ดูเป็นแผ่นชิ้นใหญ่ประมาณนี้เนี่ยค่ะแซะตรงนี้ข้างๆกระดูกวันนี้ลูกชายเบื่ออาหารไทยเลยมาทำ KFC แบบฝรั่งเนาะแต่อันนี้สูตรนี้ใช้ผงหมักของเนี่ยค่ะของที่เขาทำแรปอะค่ะชิคเก้นแรปแบบนี้นะคะเอามาหมักไก่เสร็จแล้วหมักไก่นะคะเทไปครึ่งหนึ่งนะคะอีกครึ่งหนึ่งเอาไว้ผสมกับแป้งชุบทอดทีหลังผงกระเทียมค่ะผงกระเทียมเกลือครึ่งช้อนชานะคะแล้วก็ผงคานอของฝรั่งเนาะอันนี้น่าจะแบบใส่ได้กับทุกอย่างอันนี้กะเอาแล้วกันนะผงปาปริก้า2 ช้อนชาค่ะหมักทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงก็ได้นะคะหรือจะให้ดีก็สัก1 ชั่วโมงกำลังดีค่ะ
เพราะว่ามันเหนียวกลัวเครื่องไม่เข้าทั่วไม่ถึงนะคะ เราจะมีแป้ง3อย่างไว้ชุบนะคะทำอย่างแรกก่อนนะคะ ใช้แป้ง plain flour แบบนี้นะน่าจะเป็นแป้งขนมปังนะคะ1 ถ้วยแล้วก็แป้งทอดกรอบเนี่ยค่ะครึ่งถ้วยตวงนะคะคนให้เข้ากันได้แล้ว1 อย่างแป้งที่2ก็ทอดกรอบครึ่งถ้วยตวงไข่ไก่2 ฟองก็ใส่น้ำโค้กนะคะ หรือน้ำโซดาก็ได้ค่ะถ้วยเล็กไปไหมเนี่ย ตีเข้ากันนะคะใส่โค้กอีกนะคะ
ความหวานจากโค้กด้วยอกถ้วยเล็กไปหน่อยได้แล้วอีก1 อย่างต่อไปแป้งที่ 31 ถ้วยทอดกรอบ1 ถ้วยค่ะคนแป้งให้เข้ากันก่อนนะคะ ไม่มีไมค์เสียงอาจจะเบาหน่อยนะคะ อันนี้ผงที่เหลือครึ่งหนึ่งนะคะ เทใส่ไปเลยก็พริกไทย แล้วแต่ชอบเลยค่ะพริกไทยใส่เกลือนิดนึงปาปริก้า2 ช้อนชาก็ผงคานอร์ฝรั่งกะเอานะคะคลุกแป้งให้เข้ากันนะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทอด ตอนนี้น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ ใส่น้ำมันเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าใส่น้อย มันจะยังไง มันจะจมแล้วก็ มันจะไม่เป็นเกล็ดนะคะ ใช้ไฟปานกลาง ก็ชุบแป้งอันที่ 1ก่อนนะคะ ต่อไปแป้งที่ 2 แป้งที่เป็นน้ำนะคะ
3รู้สึกว่าแป้งที่2จะเหนียวไปนะคะแหม่มจะเพิ่มน้ำคลุกสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวมาลองทอดดูชิ้นนี้ก่อนจะโอเคไหมโอ้เดือดมากลดไฟหน่อยก็ได้ค่ะน้ำมันเยอะเกินก็เอาออกหน่อยก็ได้นะคะ ตัดน้ำมันออกหน่อยนะคะถ้าล้นเกินโอ้ใช้หม้อเล็กทอดได้ทีละชิ้นนะคะ ถ้าใครจะใช้หม้อใหญ่ก็ได้นะคะแต่จะใช้น้ำมันเยอะหน่อยค่ะ อันนี้ใช้น้ำมันเกือบ1 ขวดเลยหม้อนี้โอ้รู้สึกถึงความกรอบเดี๋ยวมาดูตอนไก่ทอดเสร็จตอนเหลืองแล้วนะคะ ตอนนี้ไก่ก็เหลืองสุกแล้วนะคะโอ้น่าทานมากว้าวเอามาใส่ชิ้นต่อไปเลยนะคะ
ป้งที่1นะคะก็แป้งที่2แป้งที่3สลัดแป้งออกหน่อยนะคะจะได้ไม่ติดเยอะเลยค่ะเดี๋ยวมารอดูตอนทอดเสร็จหมดแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะไก่ทอดกรอบ KFC น่าทานมากเลยโอ้ยร้อนนี่ร้อนร้อนขนาดนี่กรอบสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แหม่มด้วยนะคะ บ๊ายบาย